2เขาคุยกับคุณเรื่องของผู้หญิงคนอื่นเขาคุยกับคุณเรื่องของผู้หญิงในสเปคเขาที่ไม่ตรงกับเราเลยเขาอะชัดเจนมากเลยจริงๆว่าเขายังไม่ได้อินอะไรกับเราไม่ได้คิดอะไรถ้าเกิดว่าเราชอบใครอะเราจะไม่พูดถึงผู้หญิงคนอื่นให้คนคนนั้นได้ยินหรือแม้แต่ถ้าเรามีโอกาสจะชอบผู้หญิงที่เราคุยกับเขาด้วยเราก็จะถนอมน้ำใจเขาเราจะไม่พูดอะไรที่มันดูตรงข้ามกับตัวเขาถ้าเกิดว่ามีโอกาสชอบเขาอยู่แล้วอะเรื่องอะไรจะไปปิดหนทางตัวเองอะถูกป่ะเราก็ไม่พูดสิเราก็ไม่พูดสิว่าเราชอบแบบนั้นแบบนี้เราจะไม่พูดดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ชายคนที่คุณคุยด้วยเขาเปิดใจระดับหนึ่งว่าเขาชอบแบบผู้หญิงสไตล์นั้นนะพูดน้อยอ่อนหวานหรืออะไรที่แบบมันตรงข้ามกับเราปุ๊บอันนี้ให้รู้เลยว่าโอกาสสูงมากว่าเขาแค่คุยกับเราเฉยๆครับ